น้องคนนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าดึกๆเขารู้สึกสลึมสลือแบบหลับตื่นใช่ไหมคะความรู้สึกเหมือนโดนลากที่นอนลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นยังไม่ลืมตานะคะทีนี้เขาก็เลยตั้งสติแบบลืมตาขึ้นมาดูซิว่าใครลากเขาทีนี้เขาก็เลยลืมตาขึ้นมาเอ้ามันไม่มีคนเขามาโผล่อีกทีหน้าเวทีสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับเรื่องเล่าขนคิงลุกสำหรับวันนี้นะคะเหมือนมีเรื่องมาฝากทุกๆคนเรื่องมันมีอยู่ว่าทางจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีหนังสือมาที่โรงเรียนนะคะให้ส่งรายชื่อของนักเรียนมา1 คนเป็นตัวแทนของโรงเรียนเพื่อที่จะไปเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีอะค่ะเขาก็ระบุสถานที่มาเหมือนก็เดินทางไปถึงที่ค่ายก็ประมาณบ่าย3 โมงเกือบ4 โมงนะคะแล้วทีนี้เขาก็จะให้เวลาไปอาบน้ำอาบท่าแล้วก็ต้องเตรียมตัวเพื่อที่จะมารวมกองประมาณ5 โมงเย็นเหมยก็เข้ากองปกติแล้วก็ไปตามฐานคุณครูก็จะมีฐานวิทยากรนันทนาการอะไรต่างๆในการฝึกนะคะก็จะมีลูกเสือเนตรนารีแต่ละโรงเรียนแต่เหมยรู้สึกว่าบางโรงเรียนก็มีอยู่2 คนบางโรงเรียนก็มีอยู่1 คนอย่างเงี้ยทีนี้ในคืนแรกนะคะในการอยู่ที่ค่ายแห่งนั้นก็ราบรื่นไปด้วยดีพอคืนที่2เนี่ยนะคะคืนเนี้ยจะเป็นคืนสำคัญของการเข้าค่ายก็คือเป็นคืนที่ลูกเสือเนตรนารีทุกคนต้องมาทำกิจกรรมรอบกองไฟใช่ไหมคะในการรอบกองไฟเนี่ยก็จะให้ท่านวิทยากรใช่ไหมคะก็จะบอกว่าจะมีให้แต่ละกลุ่มทำการแสดงซึ่งเหมยก็ไม่รู้จักใครก็ทำความรู้จักก็มีเพื่อนใหม่ในนั้นหลายๆคนนะคะในกลุ่มเดียวกันทีเนี้ยก็ได้พากันไปฝึกช่วงนั้นจะอยู่ที่1 ทุ่ม2 ทุ่มเนี่ยเขาก็จะบอกว่าให้มารวมกองรอบกองไฟก็ให้เป็นเก้าอี้นะคะเขาก็จัดเก้าอี้ไว้เป็นรูปตัวยูให้แต่ละหมู่ไปนั่งเรียงไล่ลำดับไปเลยว่าหมู่นี้อยู่ด้านนี้ไล่มา1 2 3 4 5ใช่ไหมคะทีเนี้ยเราไม่ได้นั่งเพลินนะคะตรงนั้นมันจะเป็นหอประชุมมีเวทีมีตรงกลางเว้นว่างไว้ทำเป็นกองไฟจำลองขึ้นมาค่ะทีเนี้ยเหมยเนี่ยสังเกตเห็นผู้หญิงคนนึงเนี่ยเขาไม่นั่งเก้าอี้กับเพื่อนเขาเนี่ยจะนั่งเก้าอี้ที่มันซ้อนอยู่ข้างหลังก็คือจะเป็นแถว2ข้างหลังซ้อนอยู่ซึ่งมันไม่มีใครนั่งเลยตรงนั้นไม่มีใครนั่งเลยฝั่งเหมยก็ไม่มีใครนั่งนะคะเขาก็ซ้อนเก้าอี้ไว้ทำสำรองไว้อย่างเงี้ยเหมยเห็นผู้หญิงคนนั้นแบบเหมือนเขาไม่สบายปากเขาแบบประมาณว่าเป็นแบบซิดๆขาวๆนั่งนิ่งๆเวลาเขาตบมือหรือทำกิจกรรมเขาก็จะเฉยๆเหมยก็เฮ้ยก็เลยกระซิบเพื่อนว่าเธอดูดิคนนี้ทำไมเขาไม่ทำอะไรกับพวกเราเลยอย่างเงี้ยเขาได้มากับเราไหมเนี่ยอะไรเงี้ยเพื่อนก็เลยว่าไหนคนไหนเราไม่เห็นคนไหนเพื่อนคนข้างๆเหมือนเขาก็ไม่เห็นใช่ไหมแล้วเขาก็ไปสะกิดคนต่อไปแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเธอเห็นหรือเปล่าทีเนี้ยเพื่อนคนต่อไปก็บอกก็มีนะพอเพื่อนอีกคนเห็นก็ไม่เป็นไรแล้วกิจกรรมก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะคะก็มีการออกไปเต้นออกส่งตัวแทนอะไรออกไปจนถึงเวลาที่แต่ละหมู่เนี่ยนะคะต้องออกไปทำการแสดงกลุ่มพวกเหมยเนี่ยทำการแสดงเป็นกลุ่มแรกออกไปทำการแสดงของตัวเองก็จบก็กลับมานั่งกลุ่มอื่นไปทุกกลุ่มไปจนมาเจอกลุ่มที่ฝั่งตรงข้ามเหมยนะคะเป็นกลุ่มสุดท้ายกลุ่มเนี้ยมีอยู่7 คนเขาก็ออกไปทำการแสดงผู้หญิงคนนั้นไม่ลุกไปไหนเลยเขาก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมเขาก็ไม่ไปแสดงกับเพื่อนเราก็ไม่เห็นว่าจะมีท่านวิทยากรหรือคุณครูท่านใดนะคะเดินมาเรียกแล้วเพื่อนเขาก็ไม่ได้เรียกเลยก็เหมือนแบบทำเหมือนผู้หญิงคนนั้นไม่มีตัวตนแล้วเรายิ่งคุยกันใหญ่เลยว่าเอ้าทำไมเขาไม่ออกไปอะไรเงี้ยพอทำการแสดงครบหมดทุกกลุ่มแล้วใช่ไหมคะก็เขาก็จะให้ออกไปกล่าวขอบคุณกล่าวคำยินดีใช่ไหมคะในช่วงที่ออกไปกล่าวคำยินดีนะคะตาเหมยเนี่ยก็มองไปจุดตรงนั้นอีกทีนึงเอ้าทำไมเขาหายไปไหนแล้วถ้าเขาเดินไปเนี่ยนะมันก็ต้องผ่านหลังผู้เหมยไปเขาต้องออกประตูนี้เท่านั้นทีนี้ก็เลยเสร็จพิธีอะไรกันแล้วก็เลยมานั่งคุยกันเนี่ยเธอ
ทำไมผู้หญิงคนนั้นรู้สึกแปลกๆไหมเวลาฉันมองฉันรู้สึกขนหัวลุกอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนคนที่ไม่เห็นเขาก็ไม่ได้พูดต่อแต่เพื่อนคนที่เห็นอีกคนนึงที่ถัดไปเขาบอกเหมือนกันเลยเราว่าเราโดนหลอกแล้วแหละบอกว่าอย่างเงี้ยก็พอทำกิจกรรมอะไรเสร็จใช่ไหมคะคุณครูก็จะอนุญาตให้ทุกคนก็เข้านอนอะไรปกติก็คือในการนอนเนี่ยก็คือนอนในหอประชุมทุกคนสำหรับคุณครูก็นอนในหอประชุมเป็นรูปตัวยูใช่ไหมคะฝั่งผู้หญิงจะนอนฝั่งนี้ผู้ชายจะนอนฝั่งตรงข้ามแล้วก็จะมีเวทีอยู่ตรงกลางข้างหน้าแล้วก็มีคณะคุณครูนอนด้านนี้ก็จะเป็นแบบตัวยูอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทุกคนก็ไปทำเข้าห้องน้ำอะไรเสร็จแล้วช่วงนั้นน่าจะประมาณเกือบ5 ทุ่มหมานี่เริ่มหอนมาละหมาเริ่มหอนมาเป็นสายเลยค่ะทุกคนเหมือนกับเพื่อนๆนะคะพอได้ยินเสียงหมาหอนแบบนั้นใช่ไหมคะก็เลยถ้างั้นก็ไหว้พระกันดีกว่าเราจะได้นอนแบบสบายจะได้ไม่มีอะไรมากวนอย่างเงี้ยพอคืนนั้นก็หลับปกติก็เช้ามาเนี่ยเหมือนว่ากำลังทานข้าวกันอยู่ใช่ไหมคะแล้วทางคณะคุณครูเนี่ยเขาก็เลยกระซิบกันคุณครูคนนี้นะคะคุณครูท่านนี้นะคะท่านก็บอกว่าได้ยินเสียงเดินตึกบนเวทีนี่มันเด็กที่ไหนมาเดินบนเวทีคุณครูก็เริ่มลืมตาดูพอลืมตาดูมันเป็นสลัวใช่ไหมคะเพราะว่าไฟในหอประชุมก็ปิดมันมีแต่ไฟข้างนอกที่ส่องสว่างเข้ามาทีนี้เขาก็บอกคุณครูเนี่ยท่านก็เล่าว่าเห็นเป็นเงาตึกเดินค่ะเดินจากเวทีเนี่ยค่ะมุมซ้ายไปมุมขวาแล้วก็เดินไปเดินมาเดินไปอยู่หลายรอบทีนี้คุณครูท่านก็เลยสะกิดเพื่อนที่นอนข้างๆแบบเธอคุณครูอีกคนก็ลืมตาขึ้นมาดูใช่ไหมคะก็เลยเห็นเหมือนกันเลยเป็นเงาดำๆเนี่ยเดินบนเวทีเนี่ยค่ะเดินตึกรองเท้านักเรียนนะคะเดินตึกเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาคุณครูที่เพิ่งลืมตาขึ้นมาดูก็เลยบอกว่าเธอนอนเถอะเดี๋ยวก็เช้าทำเป็นแบบไม่รู้ไม่ชี้ไปคุณครูก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบเนี้ยเหมยก็เลยบอกว่าคุณครูคะหนูถามหน่อยว่ามีผู้หญิงรูปร่างลักษณะอย่างนี้ไหมตึ๊ดเหมยก็เล่าไปว่าเขาหน้าซิดๆเขาแบบปากเขาขาวๆประมาณว่าเหมือนเขาไม่สบายคุณครูท่านก็เลยบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่มีใครไม่สบายทุกคนทำกิจกรรมได้หมดไม่มีคนไหนนั่งแถวหลังคุณครูบอกว่าอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครนั่งแถวหลังเธอคงโดนแล้วแหละทีนี้ก็จะมีเด็กคนนึงนะคะที่นั่งอยู่ข้างๆคุณครูถัดไปเขาก็ได้ยินเราเล่าใช่ไหมเขาก็เลยแบบว่าหนูก็มีเรื่องอยากจะเล่าเหมือนกันค่ะผู้หญิงคนนั้นนะคะก็เล่าว่าตัวเขาเนี่ยตอนนั้นเป็นช่วงประมาณ5 ทุ่มกว่าที่ทุกคนแบบเข้าที่พักกันหมดแล้วตัวเขาเนี่ยอยากอาบน้ำเขาก็เดินไปเข้าห้องน้ำก็ทำการอาบน้ำอะไรปกติระหว่างที่เขาอาบน้ำไปเนี่ยค่ะก็จะมีเสียงอาบน้ำห้องข้างๆเสียงอาบน้ำเขาอาบขันไหนเขาก็ตักขันนั้นเขาอาบขันไหนเขาก็ตักขันนั้นเขาก็เลยอาบอะไรจะมาอาบพร้อมฉันทำไมอะไรอย่างเงี้ยทีนี้เขาก็ทำภารกิจอะไรของเขาเสร็จแล้วเขาก็ทำไมเราหยุดเขาก็หยุดก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็เดินออกมาหน้าห้องก็จะมีเป็นอ่างล้างหน้าใช่ไหมคะแล้วก็มีตู้กระจกเขาก็ทาครีมอะไรปกติของเขาไปเขาบอกว่าระหว่างนั้นเขาก็เลยทำไมยังไม่ออกมาทั้งที่เราแบบอาบน้ำเสร็จแล้วเราออกมาตั้งนานแล้วทำไมในห้องน้ำยังไม่ออกมายังไม่ได้ยินเสียงเปิดประตูเลยตั้งแต่เขาอาบน้ำเสร็จใช่ไหมคะเขาก็เลยมองไปที่ตรงลูกบิดมันจะเป็นสีใช่ไหมคะมันจะเป็นสีเขียวสีแดงถ้าสีแดงนี่ก็คือปิดเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวก็ห้องน้ำมันก็เปิดโล่งมันก็เปิดไม่มีคนใช้ทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นนะคะเขาก็เลยมองไปแล้วเขาก็เห็นมันเป็นสีเขียวแล้วออกไปตอนไหนวะเนี่ยทีนี้ก็ไม่ได้ยินเสียงรองเท้าหรือเสียงเดินเสียงอะไรเขาก็ใครอยู่ในห้องน้ำตัวเขาก็ว่าจะเอามือผลักแต่ทีนี้เขาก็ไม่เอาดีกว่าวะเผื่อมีอะไรก็เลยถีบปั้งไม่มีค่ะอ่างน้ำเปล่าๆห้องน้ำก็แห้งแบบประมาณว่าคนใช้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วห้องน้ำมันแห้งแล้วไม่มีใครอาบน้ำอะไรเลยก็เลยเอาแล้วว่าน่าจะโดนแล้วมึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยวิ่งออกจากห้องน้ำไปนี่ขนเหมยลุกเลยนะเนี่ยวันนั้นเป็นวันสุดท้ายพอดีก็ตอนเช้าเราต้องแยกย้ายกันแล้วใช่ไหมคะก็ปิดกองเรียบร้อยก็
เหตุการณ์นั้นก็คือลงมติกันว่าผีหลอกหลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะก็ผ่านไปจนเหมยเนี่ยก็อยู่ชั้นมัธยมปีที่5ละทีเนี้ยก็ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนในการมาแข่งขันกีฬาที่จังหวัดนะคะทีนี้คุณครูบอกว่านักกีฬาทุกคนต้องมาพักที่ตรงนี้เหมยละโอ้ไม่อยากมาเลยก็จำยอมนะแต่ใจรู้อยู่แล้วว่ามันจะมีเหตุการณ์เหมือนที่เราเคยเจอมาอีกหรือเปล่าเหมยก็พากันเข้ามาพักวันแรกผ่านไปก็ไปแข่งตอนเช้าตอนเย็นกลับมาก็มาซ้อมกันปกติวันที่2ก็มาซ้อมกันปกติแต่วันเนี้ยทางโรงเรียนเนี่ยเขามีเบี้ยเลี้ยงให้ก็คือจะไม่มีข้าวกล่องมาให้นักเรียนแล้วเหมยก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมีร้านอาหารอยู่ข้างๆเดี๋ยวเราไปสั่งกินตรงนี้ทีเนี้ยป้าเดินมาเอ้าหนูคืนนี้นอนนี่อีกเหรอนึกว่ากลับนะเนี่ยทีนี้เหมยก็เลยบอกว่านอนเนี่ยค่ะป้าเขาแข่งกันเป็นอาทิตย์เลยป้าก็เลยบอกว่าวันนี้พวกหนูเอาพวงมาลัยเอาน้ำแดงไปด้วยนะไหว้เจ้าที่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แนะนำมาเหมยบอกว่าทำไมล่ะคะอะไรเงี้ยเขาบอกวันนี้วันพระไปไหว้เธอไหว้แล้วจะดีขนาดพวกเหมยน่ะจะเดินออกจากนอกร้านป้าแกแล้วนะคะป้าแกก็บอกว่าเอาไปเลยเอาไปไหว้นะพากันไปไหว้ทุกคนนะหนูนะเหมยก็พาเพื่อนๆที่แบบว่าอยู่ใกล้ๆเหมยเนาะว่าไหว้พระนะเพื่อนก็ฟังนะคะเพราะว่าสถานนี้ค่อนข้างเก่าแก่นะคะที่มาพักกันเนี่ยมาเริ่มหอนมาอีกแล้วทุกคนสเต็ปเดิมหอนรับกันมาเลยตั้งแต่ในซอยเลยหอนคุณครูก็บอกปิดไฟแล้วนะทุกคนนอนก็พากันนอนแต่ตัวหูเหมยเนี่ยเอาแล้วเริ่มมีเสียงรองเท้าเดินตึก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 เสียงเหมือนลูกบอลตึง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 บนเวทีเลยค่ะทุกคนแล้วก็อีรอบข้างๆเนี่ยค่ะเหมือนมีคนแบบดอกบอลใช่ไหมคะตึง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 ไหมสะกิดเพื่อนแกได้ยินไหมแกบอกนอนนอนนอนฉันได้ยินนอนก็นอนพากันนอนตื่นเช้ามาก็พากันนั่งคุยกันนะคะตอนเช้าเลยตี 5ต้องตื่นมาก็เลยมาถามเพื่อนบางคนเขาบอกว่าได้ยินเหมือนกันว่าได้ยินเหมือนกันใครได้ยินเหมือนฉันไหมแล้วมีเด็กผู้ชายพี่เจอเหรอเมื่อคืนทีนี้น้องผู้ชายก็บอกว่าผมเนี่ยนะหนักกว่าพี่เยอะน้องคนนี้ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตัวเขาเนี่ยเขาเริ่มหลับตั้งแต่ช่วงที่หมาหอนแรกๆแล้วดึกๆเขารู้สึกสลึมสลือแบบหลับตื่นใช่ไหมคะความรู้สึกเหมือนโดนลากที่นอนลากไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆแต่ตอนนั้นยังไม่ลืมตานะคะทีนี้เขาก็เลยตั้งสติแบบลืมตาขึ้นมาดูซิว่าใครลากเขาทีนี้เขาก็เลยลืมตาขึ้นมาเอ้ามันไม่มีคนเขามาโผล่อีกทีหน้าเวทีค่ะทุกคนเขาก็เลยแบบไม่เอาแล้วเวลานั้นคือมองดูเพื่อนแต่ละคนมันไม่มีใครกระดุกกระดิกแล้วคนอื่นเขาก็นอนหลับหมดสนิทแล้วเขาก็วิ่งหอบที่นอนเขากลับไปที่เดิมแล้วเขาก็แบบพยายามไปเขย่าเพื่อนแบบแก้ไม่มีใครสนใจเขาเพราะว่าแต่ละคนเขาก็เพลียเนาะเขาก็ไปแบบแข่งกีฬามาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เป็นไรกูนอนต่อก็ได้วะอะไรเงี้ยเขาก็นอนต่อเช้ามาจนมาเห็นพวกเหมยนั่งเล่าเรื่องพวกนี้กันเขาก็เลยแบบว่าเราอยากเล่าเหตุการณ์ที่เขาเจอว่าเขาหนักกว่าพวกเหมยเยอะพอซ้อมเสร็จช่วงเช้าใช่ไหมคะเหมยก็ข้ามถนนมาร้านป้าเขาเหมือนเดิมก็เพื่อนมากัน 2-3 คนก็เลยมาทานข้าวกับป้าเขาก็แซวแบบว่าเป็นไงบ้างเมื่อคืนเนี่ยนอนหลับสบายกันไหมอะไรเหมยก็เลยบอกว่าไม่สบายเลยค่ะหนูโดนทีนี้ป้าเขาก็เลยแบบว่าเป็นอย่างนี้แหละเขาก็โดนกันตลอดนั่นแหละใครมาก็โดนใครมาก็โดนมันเป็นยังไงอะคะป้าเขาก็เลยพูดขึ้นมาว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งเมื่อประมาณได้ปีกว่าๆแล้วแหละก็มีการแข่งกีฬาแบบนี้แหละเด็กนักเรียนเนี่ยเขาก็จะมาซ้อมเหมือนพวกเหมยเนี่ยเด็กคนนั้นเหมือนว่าเขาไปแข่งกีฬามาแล้วตัวเขาเองเนี่ยน่าจะรู้สึกว่าเหนื่อยจากการที่เพื่อนเขาเล่ามานะเขาเหนื่อยแล้วเขาก็ขอตัวไปนอนทีนี้ตอน5 โมงเนี่ยเขาต้องมากินข้าวกันใช่ไหมทีเนี้ยเพื่อนก็เลยไปปลุกแล้วไม่ตื่นปลุกแล้วมันไม่ตื่นเลยไม่ตื่นคุณครูก็มาปลุกกันก็ไม่ตื่นสรุปแล้วเด็กคนนั้นตายเขาบอกว่าหัวใจล้มเหลวเขาก็อยู่วนเวียนอยู่งั้นแหละเขาน่าจะยังไม่ได้ไปไหนมั้งนี่ก็เพิ่งจะปีกว่าเองเพราะว่าหลังจากนั้นก็มีคนมาเข้าค่ายคนมานอนเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็ส่วนมากมักจะเจอแบบเนี้ย
สำหรับคลิปนี้นะคะ คนที่เข้ามารับชมเหมยก็อยากฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เหมยได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปได้เรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ